This is the furthest the Mahout train the elephant to how them to get on and off by two ways. Okay, the first way the elephant lift their four leg help the Mahout to get on and off. วิธีแรกใช้คำสั่งฮับสูงนะคะฮับสูง get off from the side ฮับสูงเป็นคำสั่งนะคะขึ้นขี่คอช้างส่งสูงนะคะส่งสูง get on from the side ส่งสูงนะคะและอีกวิธีหนึ่งขึ้นหน้าลงหน้าใช้คำสั่งแตกลงแตกลง get on and get off from the front โอเค the elephant bend their head to your how the Mahout to get on and off ขึ้นหน้าลงหน้านะเหยียบขาด้านข้างของช้างกระโดดขึ้นก็ได้ค่ะกระโดดขึ้นบนคอช้างนะคะ Alright, the second lesson, the Mahout training the elephants to pick up the hook and give by different ways like standing, sitting, laying on their belly. ค่ะบทเรียนนี้นะคะฝึกให้น้องช้างนะคะใช้งวงเก็บตะขอทำได้3วิธีคือการยืนเก็บนั่งเก็บแล้วก็หมอบเก็บนะคะเก็บสิ่งของได้ค่ะนอกจากเก็บตะขอหมวกรองเท้าขวดน้ำนะคะโทรศัพท์มือถือที่ปลายบนพวกก็ยังเก็บได้นะคะเงินก็ยังเก็บได้ค่ะหลายท่านก็ไม่เชื่อลองโยนแบงค์ร้อยลงไปข้างล่างอนุญาตให้ข้ามลงไปได้เลยค่ะโอเค Have you ever seen the elephant sleep at night? The nature the elephant will show you how they sleep. ต่อไปสาธิตการนอนหลับค่ะนอนแล้วนอนนะคะน้องใบตองลูกนอนแล้ว Now we train the elephant to lay down for the Mahout to take its body. Normally the elephant sleep about 3 to 3 a.m. They also yawn and snore like a bee. เราฝึกให้ช้างนอนแบบนี้ก็มีประโยชน์ก็คือง่ายต่อที่ควานในการตรวจเช็คร่างกายช้างนะคะช้างไม่นอนหงายไม่นอนคว่ำน้ำลายไม่ไหลออกจากปากของคนเรานะคะยืดเลยนะคะนอนตะแคงราบลำตัวลงกับพื้นหรือว่ายืนพิงต้นไม้หลับส่วนใหญ่ที่ช้างยืนพิงต้นไม้หลับมีปัญหาเรื่องขาหรือว่าเท้านะคะอาจจะได้รับบาดเจ็บหรือเปล่ากระดูกหักหรือเปล่านะคะค่ะต่อไปค่ะฝึกช้างรุ่นจิ๋ว2เชือกค่ะพี่ควาน2ท่านโยนตะขอออกไป The Mahout throw the hook the elephants pick up the hook and give it to the Mahout พี่ควานนะคะใช้คำสั่งว่าเก็บตะขอมาหรือว่าเก็บมานะคะเสียงต้องหนักแน่นนะคะเราเคยพูดเพราะกับช้างเก็บมาตัวเองเก็บนะคะเก็บมานี่ก่อนส่งตะขอให้พี่ควานทำไมคะน้องใบตองพี่ควานสวัสดีค่ะตะขอค่ะน้องเจนนี่ลูกหนูเก็บมาแล้วหนูไปไหนต่อคะลูกเจนนี่หนูไปเก็บมาใหม่อีกทีนะคะพี่หนูเก็บได้เก็บมาแล้วก็เอาไปแล้วไปวางแล้วก็เก็บมาอีกโอ้ยปวดหัวจังเลยก่อนส่งตะขอน้องเจนนี่ลูกพี่พรคะวันหลังพี่อย่าโยนไกลนะคะสวัสดีค่ะตะกี้มาชดกันหรือเปล่าลูกพี่พรโยนไกลมาจะให้ก็ไม่ให้เดินไปที่เดิมเอาไปวางไว้แล้วก็เก็บอีกทีหนึ่งป้าต่อไปค่ะเรามาฝึกให้นักเรียนช้างเชือกหนึ่งฟังคำสั่งพี่ควานสาวสวยประจำลานแสดงว่านาลีมาแล้ว The elephant in front of your her name's Wanali. The Mahout can order the elephant from far away by voice command. ฝึกให้ช้างฟังคำสั่งพี่ควานแอบอยู่ใต้ต้นไม้นั่งอยู่ใต้ต้นไม้นู่นนะคะน้องวนาลีลูกก่อนฟังคำสั่งพี่ควานทักทายผู้ชมก่อนนะคะคนสวย She will say hello to you first ทักทายผู้ชมค่ะคนสวยค่ะลูกแล้วชูงวงขึ้นช้างจิกปลายเท้าวันนี้ผู้ชมไม่ต้องอายลูกทำเป็นนิ่งพี่คะช่วยปรบมือให้ดีก่อนได้เปล่าว่าพี่ขาพี่ยอนะคนสวยค่ะลูกท่านผู้ชมปรบมือให้แล้วหนูทำไงต่อคะลูกเมื่อกี้ได้ยินเสียงปรบมือแล้วทำหูกลางเลยนะคะได้ยินเสียงหนูได้ยินแล้วค่ะพี่หนูก็จะเริ่มตามสเต็ปหนูนะพี่ดูนะหนูจะเริ่มจิกปลายเท้าก่อนนะคะชูงวงขึ้นช้างว่านาเลยจิกปลายเท้านะคะชูงวงขึ้นทำไมคะลูกยอดเท้าสวยๆท่านผู้ชมคะสวัสดีค่ะนี่พี่ควานบอกว่านั่งลงนะคะ The Mahout will order the elephant to sit down. Okay, sit down please ว่านาลีพี่ควานบอกนั่งลงนั่งลงสิหนูจะนั่งพับเพียบค่ะพี่ไม่ต้องดุก็ได้หนูนั่งพับเพียบหนูเป็นกุลสตรีไทยแต่ตอนนี้ช่วงนี้หนูอ้วนติดพุงค่ะพี่นอนนะคะ Please stand up นี่ลุกขึ้นนะคะต้องรีบตื่นตัวค่ะก่อนกลับไหมคะลูกสาวลำปาง
ท่านผู้ชมเจ้าสวัสดีเจ้า This is the Asian female elephant. Normally, the Asian female elephant they don't have long tusks like an African elephant. ค่ะยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะน้องนาลีลูกเขาไม่ยอมเดินหันหลังให้ผู้ชมค่ะเขาอายบ้านท้ายนะคะต่อไป Do you believe that she can put the hat on the Maku's head สมมติตอนนี้พี่ควานทำหมวกหล่นสมมตินะพี่คะหมวกหล่นค่ะพี่ควานว่าก็อายหมวกตกยาวนี่อายนี้เรียกสำหรับพี่ผู้ชายที่มีอายุมากกว่าเรานะคะอายเจ้าตกเจ้ามาแล้ว she's coming she will apologize before she puts the hat ก่อนสวมหมวกให้ผู้ใหญ่ต้องขออนุญาตก่อนเล่นศีรษะผู้ใหญ่ไม่ดีนะคะลูกพี่ควานมองตาดีนะคะพี่ควานมองตาน้องคนพี่ควานคะลีขออนุญาตนี่ญาติเยอะจังเลยนะคะลูกค่อยๆสวมหมวกจะโดนหน้าผากหรือโดนงอนพี่ควานเลือกเอาลูกไม่กล้าค่ะพี่หมวกโดนหน้าผากหรือโดนท้ายทอยพี่ควานก็ปาดอกตาโอเคแต่ว่านาลี thank you ก่อนกลับทำไมคะก่อนกลับทำไมลูกเนี่ยทำไม thank you น้องวนาลีลูกพี่ควานเมื่อยแล้วทำงานแต่เช้าอะค่ะหนูทำไงดีคะพี่ควานนั่งบนวงดีได้นะคะแต่ข้อสำคัญหนูต้องเกรงงวงอย่างเดียวนะคะถ้าปล่อยปุ๊บได้เรื่องเลยค่ะพี่ควานหงายหลังนะคะ Okay the trunk of the body is no bone and has lots of muscle thank you วนาลีในงวงช้างไม่มีกระดูกค่ะเวลาถ้าช้างเขาเกรงงวงค่ะเกรงกล้ามเนื้อประมาณนี้นะคะเกรงงวงนะคะจะแข็งแรงมากเลยนะคะ On your right hand side her name's Jenny 4 years old the Mahout trained the elephant to push the log with her trunk พี่ควานฝึกให้น้องเจเน่ใช้งวงกลิ้งไม้นี่แน่ This is the basic training elephant 1 2 3 โอเคเจเน่ขอบคุณค่ะด้านซ้ายน้องใบตองน้องเล็กสุดของเรา On your left hand side ใบตอง 2 years old หนูใช้งวงกลิ้งไม้ต่อไปนะคะลูกห้ามใช้เท้าแหมวัยนี้กำลังซนกำลังดื้อนะคะหนูต้องใช้งวงลูกไอกองนั้นอย่าเล่นไปโดนกองแล้วหรือเปล่ากองอึนะคะพี่ขาหนูไม่เอาแล้วมันเป็นกองอึโอ้ยความว่าต้องผ่านไปให้ได้นี่แน่she used her ball leg to kick the log นี่แน่น้องใบตองมา try 1 2 3จริงๆบทเรียนนี้หนูต้องใช้งวงนะคะลูกต้องผ่านหลักสูตรนี้ทุกเชือกเลยนะคะปีหน้าเริ่มใช้งวงได้แล้วนะคะน้องใบตองลูกปีนี้อนุโลมให้ก็ได้โอเคก่อนกลับ thank you ขอบคุณค่ะพี่ที่ต้องเข้าใจว่างวงตองเล็กนะคะลูกช้างที่เกิดจากกำมะสมเทียมพลายปฐมสมภพครับ This elephant his name ปฐมสมภพ or AI stand for the artificial insemination 4 years old he uses his trunk to push the log forward this way is more difficult than the first way because the trunk has to balance with the log forward ค่ะวิธีนี้งวงช้างต้องสมดุลกับไม้นะคะต้องใช้ความนะคะค่ะต่อไปค่ะมาดูเด็กเทพกันบ้างค่ะน้องพง This elephant his name is พง 15 years old มาทำอะไรน้องๆใช้งวงหมดแล้ว He used his front leg to kick the log backwards ผมใช้เท้าผมเป็นนักกีฬาของโรงเรียนครับนักกีฬาฟุตบอลไม่ใช่มั้งนักกีฬาเตะกระตะก้อเขาชอบลูกหลังครับพี่1 2 3กินเบาๆแค่นั้นเองขอบคุณครับพี่ผมเป็นเด็กเทพครับมาจากกทมนะคะท่านเจ้าวาดวัดสนเขตราชบุรณะบริจาคให้เราสมัยเขายังเด็กๆอยู่ตัวเล็กๆนะคะเป็นลูกช้างกำพร้านะคะท่านผู้ชม On your right hand side his name is Siam 10 years old the Mahout trained the elephant to walk a small log to the elephant to walk a small log and if the elephant can't continue walking เดินมาท่อนไม้เล็กๆนะคะเดี๋ยวมันคือ train the elephant to turn around small log เดินต่อไปไม่ได้ที่ความฝึกให้ช้างเดินกลับดูบนต้นไม้อย่าลงแต่เต้นลูกถ้าทำงานในป่าหนูห้ามเต้นนะคะเป็นข้ามสะพานท่อนไม้แบบนี้ข้ามถูกห้วยลำห้วยอันตรายนะพลาดมาปุ๊บได้รับบาดเจ็บสาหัสทั้งคู่เลยนะคะข้ามสะพานตามห้วยลำห้วยอันตรายจริงๆนะคะเพราะว่ามันสูงมากเลยค่ะท่านผู้ชม
โอเคเดินลงมาเลยครับน้องสีสยามโอเค good job สีสยาม thank you ขอบคุณครับพี่มองไปที่ก๊อกน้ำด้านขวามือที่มีสายยางสีเขียวเก็บอยู่เห็นหรือเปล่า look at the tap on your right hand side น้องปฐมสมภพ he can turn on and turn off the tap by himself ใช้งวงเปิดปิดก๊อกน้ำพี่ดูผมเปิดได้ please turn off the tap ผมปิดได้เปิดได้ปิดได้หนูเปิดแค่นี้ท่านผู้ชมดูไม่ทันดูค่ะอย่าบังคับนะขอบคุณครับวันหน้าหนูเปิดให้นานๆกว่านี้อีกนิดนึงนะคะท่านผู้ชมมองไม่ทันเปิดแค่ไม่กี่วินาทีเองท่านผู้ชมต่อไปนะคะเรามาฝึกความแข็งแรงของงาค่ะงาของช้างสามารถยกไม้ได้แต่ไม่เกิน800กิโลกรัมนะคะเดี๋ยวเราจะ use their tusks to lift the log about 800 kilograms เชือกนี้ชื่อน้องแก้วอายุ12 ขวบอุ้ย12 ขวบนี่ตัวโตจังเลยนะคะวันนี้ท่านผู้ชมได้ไหมยกไม้หนักแล้วนะตัวเองวันนี้ได้เปล่าหมอบลงสวัสดีครับนี่ยกไม้ได้วันนี้ได้นะคะวางแรงไม้แตกเสียราคาเพราะว่าไม้เหล่านี้ต้องไปสร้างบ้านเรือนนะคะนำไปสร้างบ้านเรือนทำเป็นเฟอร์นิเจอร์โต๊ะเก้าอี้รั้วบ้านเสาบ้านได้หมดเลยนะคะ Okay, if the log is not heavy, we use one elephant lifting the log like this. This is called single lifting. วางไม้เบาๆอีกครั้งหนึ่งนะคะค่อยๆวางลงไปครับช้าๆนะคะวางแรงไม้แตกเสียราคาจริงๆยิ่งเป็นไม้สักทองยิ่งต้องระมัดระวังนะคะวางเบาๆเหมือนวางไข่ค่ะลูกวางเบาๆช้าๆอุ้ยต้องหมอบวางด้วยเหรอคะเอาสวัสดีครับผมจะวางเลยนะคะพี่ค่อยๆวางค่อยๆวางค่อยๆวางโอ้โหแหมลงทุนจริงๆเลยหมอบแล้วก็วางไม้นะคะ Okay, this is the classical locking by the elephant. The first way, if the log is not heavy, we will use only one elephant to drag the log. This is single dragging. ค่ะน้องๆเห็นช้างลากไม้ไหมคะลากไม้ที่บอกว่านำไม้เหล่านี้ไปสร้างบ้านเรือนนะคะก่อนที่จะนำไม้ไปสร้างบ้านเรือนเราต้องเริ่มฝึกช้างขั้นพื้นฐานอย่างเช่นการฝึกรับส่งที่ความทักษะการใช้ตัวใช้งานใช้เท้าอะไรต่างๆเรียบร้อยแล้วเราก็ต้องเริ่มฝึกในเรื่องของทักษะการชักลากไม้ซึ่งเป็นวิชาหลักของน้องๆนักเรียนช้างที่นี่เลยก็ว่าได้นะคะลากไม้แต่ละขั้นตอนมันแตกต่างกันนะคะอย่างวิธีสุดท้ายดีกว่านะคะวิธีสุดท้ายลากเทียมหรือติดเทียมเช่นในกรณีที่ลากไม้ลงตามไหล่เขาหรือว่าทางสูงลากชันนะคะค่ะเราผูกโซ่ติดหัวตุงกับท้ายตุงดูพื้นที่ราบเรียบแบบนี้เชือกแรกนะคะลากเชือกเดียวเชือกหลังสบายนึกภาพตอนที่ช้างลากไม้ลงตามภูเขาเชือกแรกที่ผูกโซ่ติดหัวตุงมีหน้าที่ลากไม้ส่วนช้างที่ผูกโซ่ติดท้ายตุงมีหน้าที่ช่วยยึดและ